ระแก้วมรกตเนี่ยท่านเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่คนไทยรู้จักกันดีแต่รู้ไหมคะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยท่านเคยประดิษฐานอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์เมืองหลวงของสปป.ลาวและนอกจากความผูกพันกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราแล้ววันนี้นะคะปารวตีมีแง่มุมที่เชื่อมโยงกับประเทศอินเดียมาฝากอยู่แล้วค่ะแล้วพระแก้วมรกตเนี่ยเกี่ยวข้องกับอินเดียยังไงเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยสวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยปารวตีก็อยู่ที่เมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวขณะนี้นะคะเวลา 8:27 นาทีก็คือเพิ่งบินมาถึงเมื่อตอน 7 โมงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานท่องเที่ยวแรกที่ดิฉันจะไปนะคะในวันนี้ก็คือสถานที่ในความฝันนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นห้องของเราที่จะพักอยู่ที่นี่นะคะ2 คืนก็ไม่แย่นะคะทุกคนเตียงใหญ่เวอร์แล้วฉันนอนคนเดียวอ่ะไหนดูวิวสิคะไม่มีอะไรเดี๋ยวองค์หญิงจะขอบรรทมก่อนนะคะทุกคนโอ้ยขณะนี้นะคะเวลา 4:42 นาทีก็คือเพิ่งตื่น เนี่ยแหละค่ะผลของการบินไฟลท์เช้านะคะทุกคนต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อไปสนามบินนะคะมาถึงก็คือนอนสลบสลายเลยค่ะเฮ้ยฉันผู้ไม่เหมาะกับการตื่นเช้า A few moments later ก่อนออกมากินข้าวนะคะเมื่อกี้เจอน้องพนักงานที่โรงแรมก็เลยขอซื้อตั๋วรถจากเวียงจันทร์ไปอุดรเลยค่ะกลัวมันเต็มเนาะฉันเป็นคนที่แพนิคอะทุกคนคืออะไรเนี่ยถ้ามันจองได้เรารู้แล้วว่าเราจะไปแน่นอนเนี่ยเราก็ต้องจองไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะก็ได้มาในราคา 180,000 กีบน่าจะประมาณ200 กว่าบาทเนาะอย่างน้อยโล่งใจได้แล้วว่าได้กลับบ้านแน่นอนนะคะทุกคนและดวงคนมันจะเสียเงินนะคะทุกคนอยู่ดีๆนะคะตาก็ไปเห็นร้านเหมือนกับงานคราฟต์อะค่ะแล้วปารวตีเป็นคนที่ชอบงานคราฟต์มากและนี่นะคะผลประกอบการถุงเขาน่ารักมากอะเขาเอาหนังสือพิมพ์อะมาทำเป็นถุงอะเธอเดินมาถึงริมแม่น้ำแล้วค่ะทุกคนแม่น้ำโขงมหานาทีแดดกำลังดีเลยอะแบบไม่ร้อนไปนะคะบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเนี่ยคือเหมือนอยู่งานวัดเลยค่ะทุกคนมีรถบัมป์มีหญิงช้าสวรรค์มีร้านหมูกระทะด้วยนะมาอยู่ริมแม่น้ำแล้วนะคะทุกคนแสดงว่าฝั่งนั้นมันคือฝั่งไทยใช่ไหมเหมือนช่วงนี้น้ำเยอะอยู่นะคะทุกคนน่าจะเป็นช่วงหน้าฝนนะเนาะบรรยากาศริมฝั่งโขงตอนพระอาทิตย์ตกคือดีมากอะทุกคนถ้าใครมาเวียงจันทร์ก็มาเดินเล่นริมโขงได้นะคะตอนเย็นๆแต่อย่ามาตอนกลางวันนะ คือจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยแหละเนาะทำไมเขาถึงเรียกช่วงเวลานี้ว่า Magic Hours นะคะทุกคน
แต่ตอนนี้นะคะ บุคคลผู้ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านะคะจนกระทั่งตอนนี้เนี่ย6 โมงเย็นดิฉันต้องหาอะไรกินด่วนเจอร้านตรงนี้นะคะ เอาแม่งร้านนี้แหละไปดูรีวิวอะไรทั้งนั้นหิวมากหน้ามืดแล้วเขามีห้องแอร์ด้วยแต่ว่าเหมือนเป็นร้านคาราโอเกะเสียงดังมากพบกับเขาแล้วเป็นไงบ้างก่อนที่เธอจะมองที่ผมบอกคนเจ็บคิ้วเลยตัวโตฟ้าพอจะวิ่งมาที่ห้องเธอจะไม่เจอฟ้าสายคุณป้าเขาคืออารมณ์ดีมากนะคะพอมานั่งร้านแบบนี้นะคะนึกถึงสมัยที่พ่อเขาชอบพาไปงานเลี้ยงรุ่นของเขาเนาะมันก็จะเป็นร้านอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วทุกคนป้าลุงก็จะมาร้องคาราโอเกะกันและฉันนะเป็นบ้าอะไรมาลาวแต่ว่าสั่งยำทะเลนะคะซึ่งลาวไม่มีทะเล A few moments later. พอกินอิ่มเนี่ยก็มีแรงเดินต่อแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือคนเยอะมากเมื่อตอน 4-5 โมงคือยังไม่มีคนเลยอะดูดิเดี๋ยวไปดูตรงที่เป็นโซนงานวัดกันนะคะว่าจะคึกคักขนาดไหนลงไปดูกันหน่อยนะคะทุกคนมีหม่าล่าด้วย那面付钱的爹爹等一下去啊，等一下爹去。大鹅。มีร้านยำเนี่ยแล้วเขาซื้อกันแล้วเขาก็มานั่งกินตรงนี้เลยจริงๆเนี่ยปาราวตีเคยมาเวียงจันทร์หลายรอบแล้วนะคะทุกคนแต่ปกติไม่เคยได้อยู่เที่ยวเลยเพราะเราก็จะ treat เวียงจันทร์เป็นเหมือนเมืองทางผ่านเนาะเพื่อไปวังเวียงไปปักเซไปหลวงพระบางอะไรแบบเนี้ยรอบนี้เนี่ยก็เลยจะมาปักหลักอยู่ที่เวียงจันทร์เนี่ยเป็นหลักเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพระแก้วมรกตเนี่ยเขามีความเกี่ยวเนื่องยังไงกับเมืองเวียงจันทร์เมืองหลวงของสปป.ลาวค่ะตอนนี้คือเดินกลับโรงแรมก่อนร้อนอุ๊ยคุณพี่ค่ะคุณพี่ไม่เปิดไฟให้หนูเลยน่ากลัวมากโอ้ยถึงห้องสักทีและเช้าวันนี้นะคะทุกคนวันที่ดิฉันนึกครึ้มอยากจะตื่นเช้าออกไปท่องเที่ยวฝนตกแต่ไม่แคร์นะครับเพราะว่าเรามีเสื้อกันฝนและเช้าวันนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะเดินไปที่หอพระแก้วกันค่ะฝนตกฉันก็สู้จ้าดีนะที่หอพระแก้วเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมมากนะคะเดินประมาณ10 นาทีก็น่าจะถึงรีบจำก่อนนะคะ A few moments later. สรุปว่าเลิกเดินค่ะเจอพี่3 ล้อพอดี
ดิฉันก็เลยกระโดดขึ้นเลย ทั้งที่มันใกล้มาก ใจเด้อ ขอบใจค่ะ เดี๋ยวขอบใจเด้อ ไหนเดินไปอ่านประวัติตรงบอร์ดสักหน่อยหนึ่งเนาะ ประวัติ หอพระแก้วเฮ้ย อันนี้คือสระอของคนลาวเหรอ ก็คือเขาจะเอาย้ายขึ้นไปอยู่บนนี้เหรอ แล้วก็ไม่ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะอ่างประวัติหอพระแก้ว หอพระแก้ว ฉันยอมแพ้ ฉันไม่อ่านแล้วภาษาลาว ฉันอ่านภาษาอังกฤษก็ได้ ก็คือถูกสร้างโดยพระราชาองค์หนึ่งนะคะ แล้วก็พระแก้วมรกตเนี่ยเคยมาประดิษฐานอยู่ที่หอพระแก้วแห่งนี้เนี่ยเป็นเวลากว่า219 ปี ตั้งแต่ปี 1560 ถึงปี 1779 นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกพระราชาแห่งสยามนะคะเอาไปไว้ที่เมืองของตัวเอง ปัจจุบันเนี่ยเขาปรับหอพระแก้วนะคะให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวเรื่องราวของพระแก้วมรกตนะคะที่ปารวตีมาตามรอยในวันนี้ในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาอ้างอิงแหล่งอ้างอิงไว้เยอะมากคือเขาเอาเอกสารหลายๆเอกสารนะคะที่เป็นเอกสารโบราณเนี่ยมาเหมือนกับเปรียบเทียบให้ดูว่าแต่ละเวอร์ชันเนี่ยเขียนไว้แตกต่างยังไงกันบ้างนะคะขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้แต่งขึ้นมาเนาะเอกสารหลักๆที่เขาเอามาใช้เนี่ยก็จะมีชินการมาลีปกรณ์นะคะรัตนพิมพวงศ์ที่แต่งโดยพระสงฆ์ชาวล้านนานะคะซึ่งแต่ละเวอร์ชันเขาก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยค่ะทุกคนที่มันไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยปารวตีอาจจะพูดแบบรวมๆแล้วก็เอาแต่แก่นเรื่องนะคะในวันนี้ที่จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันและถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปตามซื้อตามหากันได้นะคะเล่มนี้เลยพอมาดูใกล้ๆแล้วคือสวยเนาะทำไมหน้าฉันมืดจังเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะขอให้หอพระแก้วสวยก็พอแล้วคือในหนังสือเรื่องพระแก้วมรกตเล่มนี้นะคะเขาบอกเอาไว้ว่าตำนานของพระแก้วมรกตเนี่ยสามารถสืบย้อนไปได้ถึงสมัยของพระเจ้ามิลินเลยค่ะซึ่งพระเจ้ามิลินเนี่ยท่านเป็นกษัตริย์ชาวกรีกนะคะที่มาบุกรุกดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำสินธุแล้วก็ตั้งรกรากอยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลาหนึ่งค่ะในยุคสมัยของพระเจ้ามิลินเนี่ยมีพระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะมีชื่อดังมากๆท่านมีชื่อว่าพระนาคเษนเถระค่ะพระนาคเษนเนี่ยเป็นบุคคลที่สนิทสนมกับพระเจ้ามิลินมากเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้พระเจ้ามิลินเนี่ยเข้ามาฝักใฝ่ในพุทธศาสนาเนาะไม่แน่ใจว่าทุกคนคุ้นเคยกับหนังสือที่ชื่อว่ามิลินทปัญหาไหมคะนั่นเลยค่ะมิลินทปัญหาเนี่ยก็คือเป็นหนังสือที่รวบรวมการตอบปัญหาธรรมระหว่างพระนาคเษนกับพระเจ้ามิลินนั่นเองค่ะโดยในตำนานเรื่องของมิลินทปัญหาเนี่ยนะคะพระนาคเษนค่ะเป็นตัวตั้งตัวตีที่อยากให้มีการสร้างพระแก้วมรกตขึ้นมาซึ่งสาเหตุเนี่ยก็มาจากว่าในสมัยก่อนเนาะเขามีเหมือนกับคำทำนายเอาไว้ว่าพระพุทธศาสนาเราเนี่ยจะมีอายุอยู่ได้แค่ 5,000 ปีเท่านั้นค่ะทีเนี้ยพระนาคเษนท่านก็เลยคิดว่าเราจะต้องหาสิ่งของอะไรบางอย่างค่ะที่สามารถอยู่ยั่งยืนยงได้เป็นระยะเวลานานท่านก็เลยนึกไปถึงการสร้างพระพุทธรูปค่ะทุกคนแต่ว่าท่านเนี่ยคิดว่าถ้าจะสร้างด้วยเงินหรือทองหรือวัตถุมีค่าใดๆเนี่ยก็อาจจะทำให้พวกโจรพวกขโมยเนี่ยมาขโมยไปเสียก่อนนะคะก็เลยนั่งคิดนอนคิดค่ะจนในที่สุดเนี่ยพระอินทร์ค่ะกับพระวิษณุกรรมหรือพระวิศวกรรมเนี่ยที่เป็นเหมือนกับสถาปนิกของสวรรค์เนี่ยนะคะก็เลยรับรู้ค่ะแล้วก็ลงมาช่วยพระนาคเษนของเราโดยพระอินทร์กับพระวิศวกรรมเนี่ยนะคะก็ได้เหาะไปยังภูเขาแห่งหนึ่งค่ะแล้วก็ไปเอาแก้วดวงหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่าแก้วอมรกตที่มีสีเขียวใสแวววาวนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยพระวิศวกรรมก็เป็นคนประดิษฐ์สรรสร้างพระแก้วมรกตขึ้นมาค่ะศิลปะฝั่งลาวเองเนี่ยเขาก็มีความคล้ายคลึงกับศิลปะทางล้านนาทางเชียงใหม่บ้านเราเหมือนกันเนาะเหมือนปารวตีเคยคุ้นเคยว่ารูปของมังกรขายนาคเนี่ย
เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะล้านนาเนาะแต่ว่าที่หอพระแก้วที่เวียงจันทร์เนี่ยก็มีตัวศิลปะแบบนี้อยู่ด้วยนี่ไงเห็นไหมคะชัดเจนมากอันนี้คือตัวมังกรนะคะแล้วก็ที่ออกมาจากปากตัวมังกรนี่ก็คือนาคนั่นเองค่ะและนี่คือคุณน้องหิวหรือคะ คุณน้องจับปลาติดมาด้วยนะคะแต่ก็ไม่แปลกนะคะเพราะว่ามันก็มีความเชื่อมโยงกันอยู่ระหว่างตัวอาณาจักรที่เป็นฝั่งลาวกับอาณาจักรล้านนาที่เชียงใหม่บ้านเรา และทีนี้นะคะทุกคนหลังจากที่พระวิศวกรรมเนี่ยท่านได้เสกสรรพระแก้วมรกตขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะพระแก้วมรกตเนี่ยก็ถูกนำไปประดิษฐานอยู่ที่เมืองปาตลีบุตรค่ะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็คือเมืองปัตนานะคะเมืองหลวงของรัฐพิหารในประเทศอินเดียนั่นเองค่ะซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเมืองปัตนาเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาโดยในภายหลังนะคะพระแก้วมรกตเนี่ยก็ได้ถูกอัญเชิญย้ายไปอยู่ที่เกาะศรีลังกาต่อค่ะและเหมือนว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่ทางเกาะศรีลังกาเนี่ยเขาประสบกับภัยสงครามค่ะทุกคนแล้วประจวบเหมาะค่ะที่ว่าในช่วงนั้นที่เกิดภัยสงครามเนี่ยมีพระองค์หนึ่งค่ะจากเมืองพุกามที่อยู่ในประเทศเมียนมาในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะท่านนะคะก็ได้เดินทางมาขออัญเชิญคัมภีร์พุทธจากเกาะศรีลังกาเนี่ยกลับไปที่เมืองพุกามค่ะแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยดูมันระส่ำระสายซะเหลือเกินใช่ไหมคะก็เลยอัญเชิญพระแก้วมรกตเนี่ยตามท่านกลับมาด้วยค่ะหมายใจว่าจะเอาไปประดิษฐานที่เมืองพุกามนั่นเองค่ะแต่แล้วนะคะในตอนที่ท่านเนี่ยนั่งเรือกลับมายังบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยเรือนะคะดันล่องผิดทางอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเนาะไปขึ้นฝั่งที่ทางกัมพูชาในปัจจุบันเนาะและหลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่ที่นั่นมาสักพักนะคะก่อนที่จะถูกอัญเชิญเนี่ยเข้ามาทางแผ่นดินไทยของเราค่ะทางอยุธยาแล้วก็ขึ้นมาทางกำแพงเพชรและจากนั้นนะคะก็ขึ้นเหนือมาถึงบริเวณที่เป็นจังหวัดเชียงรายในปัจจุบันค่ะแต่ต้องย้ำก่อนนะคะทุกคนว่าในสมัยนั้นเนี่ยจิตสำนึกความเป็นไทยของเราเนี่ยมันยังไม่มีเนาะแต่ละอาณาจักรเนี่ยเขาก็แยกกันอยู่มีความเป็นเอกเทศต่อกันอาจจะมีบางอาณาจักรที่มีความเป็นเมืองขึ้นเมืองอยู่ใต้อานัตของกันและกันนะคะแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าประเทศไทยนะคะโดยในตอนที่พระแก้วมรกตมาถึงเมืองเชียงรายเนี่ยนะคะวัดที่พระแก้วมรกตเคยประดิษฐานอยู่เนี่ยชื่อว่าวัดพระแก้วนะคะโดยในหนังสือเนี่ยนะคะเขาก็มีเล่าเอาไว้เหมือนกันค่ะว่าในตอนแรกเนี่ยไม่มีใครรู้เลยนะคะว่ามีพระแก้วมรกตเนี่ยประดิษฐานอยู่ในจังหวัดเชียงรายเพราะว่าเหมือนกับตัวองค์พระพุทธรูปเนี่ยนะคะถูกเอาปูนมาพอกทับไว้ค่ะทุกคนจนในวันหนึ่งเนี่ยที่มีฟ้าผ่าลงมานะคะตัวเศษปูนเนี่ยมันแตกออกแล้วคนก็เลยเห็นเนื้อพระที่อยู่ข้างในค่ะตั้งแต่นั้นเนี่ยก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่พระแก้วมรกตอยู่ที่เชียงรายมาตลอดเลยเหรอเนี่ยทีนี้นะคะพออยู่ที่เชียงรายได้สักพักหนึ่งเนาะคนก็บูชาใดๆหลังจากนั้นเนี่ยทางเชียงใหม่นะคะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็คือเริ่มมีบทบาทมีอิทธิพลต่ออาณาจักรในละแวกทางภาคเหนือเรียบร้อยแล้วนะคะทางเชียงใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้ละพระแก้วมรกตเนี่ยเป็นของดีนะคะเป็นของมงคลต้องเอาไปไว้ที่เมืองของฉันสิก็เลยมีการอัญเชิญพระแก้วมรกตนะคะไปที่เชียงใหม่แต่ว่าตอนที่ช้างที่ส่งมาอัญเชิญพระแก้วมรกตเนี่ยเดินทางมาถึงลำปางนะคะช้างไม่ยอมขยับขยื่นไปไหนต่อเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะทำยังไงนะคะก็ยังจะปักหลักอยู่ที่ลำปางอยู่นั่นแหละก็เลยต้องจำยอมนะคะให้พระแก้วมรกตเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่ลำปางถึง32ปีตอนนั้นเนี่ยก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนั่นเองค่ะจนกระทั่งเวลานะคะเคลื่อนผ่านมาถึงในยุคสมัยของพระเจ้าติโลกราชแห่งเมืองเชียงใหม่ค่ะท่านเนี่ยก็ได้ส่งคนนะคะไปอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเมืองลำปางเนี่ยมาไว้ที่วัดเจดีย์หลวงนะคะที่เชียงใหม่แล้วก็ได้ประดิษฐานอยู่ที่เมืองเชียงใหม่นานเกือบ100 ปีเลยค่ะหลังจากที่อยู่ที่เมืองเชียงใหม่ได้สักพักนะคะเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่
ไม่เหลือกษัตริย์ค่ะให้ปกครองเมืองค่ะทุกคนทีเนี้ยปัญหามันก็เลยว่าต้องไปหาใครสักคนที่มีเชื้อสายของกษัตริย์เชียงใหม่ในอดีตนะคะมาปกครองแทนค่ะก็เลยไปได้ตัวพระชัยเชษฐานะคะซึ่งมาจากทางฝั่งเมืองหลวงพระบางพระชัยเชษฐาเนี่ยเขามีศักดิ์เป็นเหมือนจะเป็นลูกชายของลูกสาวของกษัตริย์เชียงใหม่คนหนึ่งนะคะก็เลยไปเชิญนะคะพระชัยเชษฐาเนี่ยมาครองเมืองเชียงใหม่เขาก็ครองอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งเลยค่ะทุกคนแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์นะคะที่ทำให้พระชัยเชษฐาเนี่ยต้องกลับไปยังอาณาจักรเดิมของตัวเองทางฝั่งลาวนะคะตอนนั้นเนี่ยก็เลยอัญเชิญพระแก้วมรกตนะคะที่อยู่ที่วัดเจดีย์หลวงเนี่ยตามท่านกลับไปที่เมืองหลวงพระบางด้วยค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยพอศูนย์กลางการปกครองของลาวนะคะเขาย้ายจากเมืองหลวงพระบางเนี่ยมาที่เมืองเวียงจันทร์นะคะพระแก้วมรกตของเราเนี่ยก็เลยถูกอัญเชิญตามมาที่หอพระแก้วที่ดิฉันอยู่ณวันนี้นี่แหละค่ะจนกระทั่งค่ะในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตักสินมหาราชนะคะแห่งกรุงธนบุรีของเราเนี่ยนะคะในสมัยนั้นนะคะท่านได้ส่งนักรบตัวฉกาจของท่านค่ะไปตีเมืองเวียงจันทร์นั่นก็คือเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะไหนๆตีเมืองได้แล้วเนี่ยที่เมืองนั้นนะคะมีพระแก้วมรกตคู่บ้านคู่เมืองเป็นของศักดิ์สิทธิ์มงคลนะคะก็เลยได้อัญเชิญพระแก้วมรกตเนี่ยล่องเรือมาทางน้ำนะคะมายังกรุงธนบุรีค่ะโดยตอนนั้นเนี่ยมีการประดิษฐานพระแก้วมรกตเอาไว้ในบริเวณของวัดอรุณนะคะแล้วพอถึงจุดหนึ่งนะคะที่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยท่านสถาปนาราชวงศ์ใหม่ของตัวเองขึ้นมานั่นก็คือราชวงศ์จักรีนะคะตอนนั้นเนี่ยท่านก็ได้ย้ายเมืองหลวงใช่ไหมคะจากทางฝั่งกรุงธนบุรีเนี่ยมาอยู่ทางฝั่งที่เป็นกรุงเทพมหานครในปัจจุบันนี้เนาะและท่านเนี่ยก็ได้โปรดนะคะให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้นมาเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตค่ะและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยพระแก้วมรกตนะคะก็ประทับอยู่ที่วัดแห่งนี้จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะเมื่อกี้เข้าไปด้านในมาแล้วค่ะแต่คือเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอข้างในเนาะมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นค่ะทุกคนแล้วก็เก่ามากที่ประทับใจเลยคือตัวแท่นจำลองที่เขาเคยประดิษฐานพระแก้วมรกตนะคะใครที่แวะมาเวียงจันทร์เนี่ยก็อย่าลืมแวะมาที่หอพระแก้วด้วยนะคะถึงแม้ว่าในตำนานต่างๆเนี่ยจะผูกพ่วงและบอกว่าพระแก้วมรกตนะคะมาจากเมืองปาตาลีบุตรหรือว่าเมืองปัตนาที่อยู่ในประเทศอินเดียเนาะแล้วก็ออกเดินทางมายังแถบพื้นที่ของบ้านเรานะคะตามตำนานที่เราไปก่อนหน้านี้แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้บอกเอาไว้ว่านักวิชาการหลายๆคนนะคะเขาพิสูจน์จากลักษณะทางศิลปะของตัวพระแก้วมรกตเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากอินเดียหรอกแต่เป็นการแต่งตำนานนะคะเพื่อเชื่อมโยงให้คนเนี่ยรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของที่มาของพระแก้วมรกตค่ะแล้วเดี๋ยวคอยดูนะเห็นถนนชุ่มฉ่ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอตอนบ่ายนะแห้งเหือดเพราะว่าแดดร้อนมาก 2,000 years later อาบน้ำใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะออกไปอีกสถานที่หนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเรียกรถนะคะจากตัวแอป Gok Move ค่ะทุกคนแต่เรียกมาสักพักแล้วไม่เห็นมีคนขับรับเลยอ่ะ A few moments later ไว้มาแล้วค่ารถนะคะ 58,500 กีบประมาณเท่าไหร่วะน่าจะเกือบ100 บาทอะทุกคนรถมาแล้วนะคะทุกคนสวัสดีครับไปท่าหลวงบอกใช่ครับใกล้ๆกับธาตุหลวงนะคะเขาก็จะมีนี่วัดธาตุหลวงใต้
ก็เลยว่าเดี๋ยวเข้าไปดูวัดนี้ก่อนแล้วค่อยเดินไปต่อที่ธาตุหลวงนะคะ ตัวพระอุโบสถเนี่ยเขากำลังซ่อมแซมกันอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปเนาะแต่เท่าที่สังเกตจากการอยู่ที่เวียงจันทร์มาเนี่ยวัดของเขาจะเน้นสีเหลืองกับแดงแบบชัดเจนมากเลยอะทุกคนแทบจะทุกวัดจะใช้สี CI นี้เหมือนกันนะคะก็คือแบรนดิ้งชัดเจนมากในศาลาที่วัดพระธาตุใต้นะคะดูดิภาพจิตรกรรมคือสวยมากเป็นฉากตอนในพุทธประวัติต่างๆนะคะมีตอนเกิดนี่ไงที่เดินบนดอกบัว7 ดอกแล้วก็มีอันนี้ที่เห็นคนแก่คนป่วยคนตายแล้วก็สมณะแต่สีเขาเริ่มจางๆแล้วเหมือนกันนะได้ตั๋วมาแล้วนะคะทุกคนตรงบริเวณรอบๆตัวเจดีย์ของพระธาตุหลวงนะคะเขาก็จะมีระเบียงคดล้อมรอบแบบนี้เลยก็เหมือนวัดที่บ้านเราเหมือนกันเนาะแล้วก็ภายในระเบียงคดนะคะเขาก็จะมีเหมือนกับพระพุทธรูปเนาะหินทรายมั้งใช่หินทรายนี่ไงเสียนพระพุทธรูปชิ้นนี้คือสวยมากอะทุกคนคือนี่ขนาดผุพังไปแล้วนะสำหรับพระธาตุหลวงเนี่ยนะคะในตำนานอุรังคธาตุหรืออุรังคนิธานเนี่ยเขากล่าวเอาไว้ว่าถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่มีการก่อร่างสร้างเมืองเวียงจันทร์ขึ้นมาเลยเนาะและหลังจากนั้นเนี่ยในสมัยของพระชัยเชษฐาธิราชนะคะท่านก็ได้บูรณะสถูปขึ้นมาใหม่ตรงระเบียงคดฝั่งหนึ่งนะคะเขาก็จะมีเหมือนกับภาพวาดสีน้ำมันบรรยายเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระธาตุหลวงค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นตอนที่พระเจ้าชัยเชษฐานะคะเขาเกณฑ์ไพร่พลเนี่ยมาสร้างเป็นสถูปธาตุหลวงค่ะนี่แล้วก็หลังจากนั้นนะคะธาตุหลวงก็ถูกโจรขโมยแล้วก็บุกทำลายข้าวของมีค่าต่างๆเนี่ยหายไปหมดเลยค่ะส่วนยอดที่เป็นยอดทรงบัวเหลี่ยมนะคะก็หายไปนี่ และตรงหน้าธาตุหลวงนะคะก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าชัยเชษฐาค่ะทุกคนบุคคลผู้ที่บูรณะธาตุหลวงแล้วก็เป็นคนที่นำพระแก้วมรกตเนี่ยจากเชียงใหม่มาไว้ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะคะแล้วก็สร้างตัวหอพระแก้วที่เราไปกันเมื่อเช้านี้แล้วตอนนี้คือ5 โมงถ้าจะกลับโรงแรมเลยก็เร็วไปปะพักผ่อนเติมพลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ได้เป๊ปซี่นะคะกับวอฟเฟิลติดไม้ติดมือกลับมาด้วยก็เลยเริ่มมีพลังแล้วจ้ะดิฉันก็เลยว่าจะเดินไปประตูชัยนะคะจากตรงนี้ไม่รู้ว่าไกลไหมแต่ตอนนั่งรถมาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นเนาะ
ฟุตบาทในนครหลวงเวียงจันทร์เดินสบายมากแล้วก็มีพื้นที่ให้เดินกว้างขวางนะคะเฮ้ยเสือป้ายโฆษณาประกันนะคะเขาเขียนว่าพยาธิร้ายอาจมาแบบบ่ทันตั้งโตพยาธิในที่นี้คือหมายถึงโรคปะโรคภัยไข้เจ็บพยาธิเดินไปเดินมาเนี่ยมันก็ใกล้จะถึงอยู่นะคะทุกคนอีก400 เมตรเราเพิ่งสังเกตว่าตัวถนนที่เชื่อมธาตุหลวงกับประตูชัยอ่ะคือเป็นเส้นเดียวกันเลยอ่ะทุกคนแล้วก็เนี่ยถ้าไปยืนตรงกลางถนนนะแต่ดิฉันจะไม่ไปยืนนะคะเปรียบเลยเฉยๆว่าถ้าเราไปยืนกลางถนนอ่ะเราจะเห็นยอดของธาตุหลวงด้วย A few moments later. เห็นประตูชัยแล้วค่ะทุกคนนู่นไม่รู้ว่าเขาจะยังให้ขึ้นไปข้างบนได้อยู่ไหมนะหวังว่าจะยังไม่ปิดนะคะแล้วเวลามาอยู่ลาวชอบดูถนนปิดฝั่งฉันก็ว่าเอ๊ะทำไมรถมันมุ่งหน้าไปทิศทางแปลกๆสรุปกูเองค่ะที่มองผิดทางข้ามถนนก่อนเขามีการแสดงน้ำพุอยู่หน้าประตูชัยด้วยนะคะเหมือนตัวต้นแบบของมันอะคือประตูชัยที่ปารีสใช่ไหมคะแต่ว่าเขาก็เอาแบบศิลปะความเป็นลาวเนี่ยไปตกแต่งอยู่ที่ประตูชัยที่นี่คือถึงแม้ว่าตัวโครงรอบนอกเนี่ยมันจะเหมือนกันเนาะแต่ถ้าสังเกตพวกลวดลายรายละเอียดดีๆแล้วอะก็คือจะมีความเป็นลาวอยู่นะแง่เหมือนทางขึ้นจะปิดแล้วนะคะทุกคนแต่นี่อยากให้ดูด้านบนตรงนี้นี่มันวิจิตรการตามากอะทุกคนคือเขามีทั้งรูปราหูมีอะไรอ่ะมีช้างเอราวัณกับพระอินทร์แล้วก็อันนั้นอะไรพระวิษณุกับเสสนาคปะ